อยากรู้กันไหมความผิดของพระสงฆ์เนี่ยมีแบบไหนบ้างแล้วแต่ละแบบมีบทลงโทษยังไงต้องทำแบบไหนนะคะสวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Point of News นะคะรายการที่วิวจะหยิบเอาประเด็นที่น่าสนใจจากข่าวมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะมีข่าวหนึ่งจะบอกว่าเป็นข่าวหนึ่งก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เอาเป็นว่ามีซีรีส์ข่าวหนึ่งที่ค่อนข้างจะดำเนินมาอย่างต่อเนื่องพักใหญ่ๆแล้วในประเทศไทยของเราค่ะนั่นก็คือข่าวเกี่ยวกับพระสงฆ์ต่างๆนะคะที่รูปนั้นก็มีการทำความผิดรูปนี้ทำความผิดรูปนี้สงสัยว่าทำผิดหรือเปล่าแล้วหลายๆรูปเนี่ยก็สึกไปแล้วบางรูปมีการบังคับสึกบางรูปก็เต็มใจสึกเองบางรูปก็ไม่มีก็แค่สึกไปเฉยๆคำถามคือความผิดของพระสงฆ์เนี่ยมีรูปแบบไหนกันบ้างแบบไหนที่จำเป็นจะต้องสึกแบบไหนไม่จำเป็นจะต้องสึกแล้วการลงโทษมียังไงในพระไตรปิฎกมีกำหนดเอาไว้ไหมวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะทำไมวิวถึงอยากให้ทุกคนที่ชอบประวัติศาสตร์ไปเที่ยวอียิปต์เป็นหนึ่งใน4อารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของโลกแทบทุกอย่างมันอยู่คงสภาพเดิมสมบูรณ์มากๆเวลาที่เราเดินเข้าไปในโบราณสถานของอียิปต์เนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าตัวของเราอะเล็กขนาดไหนเราเป็นแค่จุดเล็กๆในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติอะไรที่เรารู้สึกว่าเก่ารู้สึกว่าโบราณรู้สึกว่าโอ้ยอันนี้นี่เก่ามากเลย100 ปีแล้วเวลาไปอียิปต์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแตะที่เราสัมผัสมันคือหลักพันปีขึ้นพอกลับมาจากอียิปต์อะวิวบอกทุกคนเลยว่ามุมมองต่อโลกของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปหลงรักอียิปต์แน่นอนในระดับที่ทุกวันนี้วิวไปอียิปต์ปีละ3 รอบวิวยังไม่เบื่อทุกคนยังอยากไปเรื่อยๆและเรื่อยๆเลยนะคะใครที่ไม่แน่ใจว่าจะไปอียิปต์ยังไง Point View on Tour ทัวร์สนุกและได้สาระเปิดทัวร์อียิปต์ประจำนะคะและตอนนี้วิวเปิดเพิ่มอีกกลุ่มนึงแล้วเดินทางตอนต้นปี 2026รับรองว่าไปเที่ยวกับ Point View on Tour เนี่ยทั้งสนุกและได้สาระแน่นอนค่ะเพราะว่าวิวเนี่ยจะไปเล่าประวัติศาสตร์อียิปต์ให้ทุกคนฟังสดๆณตรงนั้นเลยนะคะใครสนใจไปอียิปต์กับ Point View on Tour สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.pointviewontour.com หรือติดต่อมาได้ที่ inbox Facebook Point of View ค่ะรีบจองเข้ามานะคะเพราะว่าวิวรับจำนวนจำกัดค่ะเดี๋ยวพลาดไปแล้วกว่าจะเปิดอีกทีปลายปีเลยนะถ้าพูดถึงความผิดของพระสงฆ์เนี่ยนะคะแน่นอนว่าเราจะคุ้นกับศัพท์คำหนึ่งเลยค่ะก็คือคำว่าอาบัตินะคะอาบัติหรือที่มาจากภาษาบาลีคำว่าอาปติเนี่ยแปลว่าการตกไปหรือว่าความผิดค่ะก็แปลตรงตัวเลยเนาะในภาษาไทยเนี่ยคำว่าอาบัติเลยหมายถึงโทษจากการละเมิดสิกขาบทหรือโทษที่เกิดจากพระภิกษุทำผิดวินัยสงฆ์นะคะซึ่งในคำว่าอาบัติเนี่ยปกติเราได้ยินคำว่าอาบัติเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยอาบัติแปลว่าผิดแรงมากแต่จริงๆแล้วในคำว่าอาบัติเองเนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีเลเวลเดียวนะทุกคนมีหลายเลเวลแล้วก็สามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้2 กลุ่มด้วยกันค่ะก็คือการทำผิดสถานหนักกับการทำผิดสถานเบานะคะการทำผิดสถานหนักเนี่ยเขาจะเรียกว่าครุกาบัตส่วนการทำผิดสถานเบาก็คือละหุกาบัตนั่นแหละค่ะครุกับละหุเหมือนกับเสียงภาษาไทยเวลาที่เราเรียนการแต่งฉันแต่งอะไรเลยเนาะครุกับละหุนะคะทีนี้ในครุกาบัตละหุกาบัตเนี่ยมันก็จะแบ่งย่อยลงไปอีกค่ะคือมันจะมีความผิดที่เป็นผิดโทษสถานหนักแบบแก้ไม่ได้เลยนะและความผิดที่อาจจะหนักหรืออาจจะเบาแต่ว่าสามารถแก้ได้ค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปค่อยๆดูกันทีละเลเวลค่ะว่าเฮ้ยแต่ละข้อเนี่ยมันมีอะไรที่ทำให้ผิดหนักขนาดนั้นแล้วถ้าสมมติว่าบอกว่าแก้ได้นี่แก้ยังไงนะแต่ก่อนหน้านั้นขอพูดถึงอีกอย่างหนึ่งก่อนค่ะคือเวลาที่เขาพูดถึงอาบัติกันเนี่ยเขาจะต้องพูดถึงลักษณะของพระสงฆ์ที่จะต้องอาบัติหรือว่าลักษณะของพระสงฆ์ที่จะทำผิดด้วยเพราะว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่ค่อนข้างถือเรื่อง intention หรือว่าความตั้งใจเป็นหลักนะคะดังนั้นมันจะมีหลายๆข้อที่อันเนี้ยผิดแหละแต่ว่าผิดหนักผิดเบาเนี่ยอยู่ที่ว่าตั้งใจหรือเปล่าเขาก็มีบัญญัติเอาไว้เหมือนกันนะคะว่าลักษณะของพระที่ทำ6 อย่างเนี่ยถือว่าผิดแน่ๆแต่ผิดหนักผิดเบานี่อีกเรื่องนึงส่วนจะไปทำอะไรและผิดเลเวลไหนอันนี้เดี๋ยวเรามาค่อยๆคุยกันทีละข้อค่ะเริ่มจากอาบัติหนักก่อนครุอาบัติเนี่ยนะคะสำหรับแบบแรกค่ะอาบัติที่เป็นอาบัติหนักและแก้ไม่ได้ด้วยจะเป็นคำที่เราคุ้นหูกันดีก็คือคำว่าปาราชิกค่ะคำว่าปาราชิกเนี่ยนะคะถ้าแปลศัพท์ตามตัวเนี่ยเขาจะหมายถึงผู้ที่พ่ายแพ้ก็คือแพ้ใจตัวเองไม่สามารถทำตามพระวินัยที่กำหนดเอาไว้ได้นะคะซึ่งในบรรดาอาบัติทั้งหมดเนี่ยอย่างที่วิวบอกเลยปาราชิกถือว่าเป็นอาบัติที่ร้ายแรงที่สุดถ้าสมมติว่าพระภิกษุไปทำอะไรที่เป็นปาราชิกปุ๊บเนี่ยนะถือว่าหลุดจากความเป็นภิกษุทันทีไม่ต้องไปศึกไม่ต้องไปลาสิกขาไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นต่อให้ยังห่มผ้าเหลืองอยู่ก็ถือว่าไม่ใช่พระภิกษุแล้วซึ่งความผิดที่ร้ายแรงถึงขั้นปาราชิกเนี่ยนะคะในพระวินัยกำหนดเอาไว้อยู่ทั้งหมด4 ข้อด้วยกันค่ะหรือถ้าเอาศัพท์แบบเป็นทางการก็อาจจะเรียกว่า4 สิกขาบทนะคะก็จะประกอบไปด้วย1เลยค่ะการเสพเมถุน2การเอาทรัพย์ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้มาเป็นของตัวเอง3การฆ่าคนและ4คือไม่รู้เฉพาะแต่ไปอวดอุตริมนุสธรรมนะคะเริ่มจากข้อแรกก่อนเลยอันนี้เข้าใจง่าย
ายที่สุดการเป็นพระคือการที่ต้องการถือพรหมจรรย์ดังนั้นการเสพเมถุนถือว่าไม่ได้อันนี้ขัดกับความเป็นพระถือว่าปาราชิกทันทีซึ่งคำว่าฟีเจอริงเนี่ยอย่างที่บอกเลยคือไม่ใช่แค่กับเพศตรงข้ามนะแต่ว่ากับอะไรก็ตามใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นกับคนเป็นคนตายกระดูกหรือแม้แต่กับตัวเองเนี่ยนะคะก็จะถือว่าปาราชิกทั้งนั้นเลยซึ่งสำหรับข้อปาราชิกเนี่ยข้อยกเว้นน้อยมากคืออาจจะต้องดูด้วยเจตนาด้วยอะไรด้วยนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ถ้าเกิดมีการฟีเจอริงกันเกิดขึ้นก็ถือว่าปาราชิกแทบจะ 100% นะคะจะมีบางเคสน้อยมากๆเช่นเคสที่เป็นพระสงฆ์รูปแรกเลยที่ทำให้เกิดข้อเนี้ยที่ทำให้พระพุทธเจ้าต้องห้ามข้อนี้นะคะก็คือในสมัยพุทธกาลค่ะในตอนที่พระพุทธเจ้ายังไม่ได้แบบห้ามใส่ในสิกขาบทตรงๆเนี่ยนะคะมีลูกชายของเศรษฐีคนหนึ่งมาบวชเป็นพระภิกษุทีเนี้ยพอบวชไปปุ๊บพ่อแม่ก็ฟูมฟายเลยพ่อแม่เป็นฮินดูไงฮินดูคือต้องมีลูกเพื่อสืบสกุลให้ลูกไปบวชแล้วเอาแล้วหลานฉันหลานไม่มีทำยังไงทางบ้านก็เลยขอนะบอกว่าไม่ได้ถ้าเธอไม่มีหลานให้ฉันเดี๋ยวฉันตกนรกในฝั่งแบบฮินดูในฝั่งอะไรช่วยศึกออกมามีหลานให้หน่อยทางพระเนี่ยก็ยังรักในทางธรรมอยู่ยังแบบไม่อยากศึกก็เลยยอมกลับบ้านไปฟีเจอริงกับสาวท่านหนึ่งเพื่อมีหลานให้กับพ่อแม่ส่วนตัวเองเนี่ยหมดภารกิจนี้แล้วจะได้บวชต่อไปอย่างมีความสุขนะคะทีนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์ฟีเจอริงของพระรูปนี้ขึ้นเนี่ยเหล่าพระภิกษุรูปอื่นๆก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมหน้าของพระรูปนี้ดูหมองๆผิดปกติก็เลยไปสอบถามจนได้รู้สาเหตุว่าอ้าวมีการกลับไปฟีเจอริงกับภรรยาเก่าที่บ้านเพราะว่าพ่อแม่บังคับอย่างนี้แหละดังนั้นเหล่าพระภิกษุก็ไปถามพระพุทธเจ้าว่าผิดหรือเปล่าหลังจากที่พระพุทธเจ้ารู้เรื่องนะคะก็มีการบัญญัติสิกขาบทข้อนี้ขึ้นว่าหลังจากนี้เนี่ยนะถ้าพระไปฟีเจอริงกับใครเนี่ยก็ถือว่าปาราชิกหลุดจากความเป็นพระแต่สำหรับพระรูปนี้เนื่องจากยังไม่ได้มีการกำหนดกฎเกณฑ์ใดๆและ intention ก็คือทำไปเพราะว่าอยากจะบวชต่อดังนั้นยังไม่ถือว่าผิดเนี่ยก็จะเป็นข้อยกเว้นอะไรประมาณนี้ซึ่งการจะยกเว้นคือมันยากมากทุกคนนะดังนั้นถ้าสมมติว่าเราเจอเคสพระภิกษุใดๆที่มีการฟีเจอริงกับสาวกับผู้ชายกับอะไรก็ตามเนี่ยนะต้องบอกว่าณวินาทีที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนะไม่ว่าจะไปศึกหรือยังหรือจะอะไรหรือยังจริงๆแล้วถือว่าหลุดจากความเป็นพระเรียบร้อยต่อให้ยังห่มผ้าเหลืองอยู่ต่อให้คนอื่นไม่รู้แต่ตัวเองก็ต้องรู้แหละว่าตัวเองเนี่ยหลุดจากความเป็นพระแล้วค่ะมาถึงปาราชิกข้อที่2นะคะก็คือการเอาทรัพย์สินเอาเงินทองที่ไม่ใช่ของตัวเองเนี่ยมาเป็นของตัวเองค่ะซึ่งอันนี้ไม่ได้ครอบคลุมแค่ขโมยนะคะแต่ว่าตู่ว่าของคนอื่นเป็นของตัวเองยอกทรัพย์ช่อโกงลักทรัพย์อะไรทั้งหมดเนี่ยถือว่าใช่หมดนะอะไรที่ไม่ใช่ของเราแล้วเอามาเป็นของเราเนี่ยปาราชิกหมดและถึงไม่ได้ลงมือเองนะแต่สั่งให้คนไปทำหรือว่าพูดให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าสิ่งนี้เป็นของเราเขาจะได้เอามาให้หรือแม้แต่ส่งซิกให้คนเนี่ยเอามาให้ทั้งหมดนี้คือผิดหมดปาราชิกหมดพ้นจากการเป็นภิกษุหมดนะคะประเด็นที่หลายๆคนจะชอบเถียงกันก็คือจริงๆแล้วในสิกขาบทข้อนี้มีกำหนดมูลค่าไว้ด้วยคือไม่ใช่ว่าแบบเดินไปข้างทางหยิบเอาไม้จิ้มฟันมา1 อันปึ้งแล้วพ้นจากความเป็นภิกษุเลยอันนี้ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะมีกำหนดเอาไว้นะคะว่าที่ไปหยิบของคนอื่นเขามาเนี่ยต้องมีมูลค่าตั้งแต่5 มาศกขึ้นไปนะคะซึ่งไอ้คำว่า5 มาศกนี่แหละคือคำที่คนเถียงกันเยอะมากว่า5 มาศกคือเท่าไหร่อ่ะคือคำว่ามาศกเนี่ยนะคะที่ราชบัณฑิตบอกว่าให้อ่านมาศกเนี่ยจริงๆภาษาบาลีมันอ่านว่ามาสกะมันเป็นหน่วยเงินโบราณในสมัยพุทธกาลนะทุกคนดังนั้นเนี่ยนะคะถ้าเราไปอ่านคัมภีร์ต่างๆหรืออ่านที่คนเถียงกันอ่านผู้รู้ต่างๆเนี่ยเขายังเถียงกันยับอยู่เลยว่า5 มาศกคือเท่าไหร่กันแน่คือถ้าเอาพระไตรปิฎกเวอร์ชันไทยแบบเบสิกเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเท่ากับ1 บาทนะซึ่ง1 บาทคือหมายถึงทอง1 บาทนะคะหรือถ้าไปอ่านคำวินิจฉัยของผู้รู้บางคนเขาก็จะเทียบมาว่าอันนี้เท่ากับประมาณ700 บาทบ้าง500 บาทบ้างนู่นบ้างนี่บ้างอันนี้ก็อยู่ที่ว่านักวิชาการเขาจะไปตีความกันยังไงแล้วว่าจะเทียบค่าเงินจากสมัยโบราณมาเป็นปัจจุบันนี้แล้วมันเทียบได้เท่าไหร่กันแน่นะถ้าเอาแบบสมัยนู่นเลย5 มาศกเนี่ยก็จะเท่ากับการเอาข้าวเปลือก20 เมล็ดมาชั่งแล้วก็เอาทองคำมาชั่งให้ได้น้ำหนักเท่ากันอันนี้คือ5 มาศกส่วนจะไปคำนวณด้วยเงินเฟ้อคำนวณด้วยใดๆต่างๆอันนี้เป็นเรื่องของแต่ละสำนักละแต่เราเข้าใจนะที่นี้ว่าเอาเงินทองเอาทรัพย์สินของชาวบ้านมาเยอะพอสมควรซึ่งพอสมควรคือแค่แบบทองน้ำหนักเท่าข้าว20 เมล็ดเนี่ยอันนี้ก็คือนับว่าผิดแล้วนะคะนับว่าปาราชิกถือว่าหลุดจากความเป็นภิกษุแล้วซึ่งหลายๆคนก็จะบอกว่างั้นหยิบไม้จิ้มฟันได้ไม่มีปัญหางั้นฉันสามารถโกยไม้จิ้มฟันจากร้านอาหารแต่ละร้านมาผสมกันก็เนี่ยแค่ไม้จิ้มฟันแต่ละที่หรือขโมยเกลือจากร้านนี้1 หยิบจากน้ำตาลจากร้านนี้1 หยิบเอามารวมกันอย่างนี้ได้ไหมเพราะว่าก็ทีละนิดทีละหน่อยไม่ได้ถือว่าปาราชิกนี่อันนี้ก็ต้องบอกว่าก็ยังผิดอยู่ดีนะทุกคนเพราะว่าไอ้5 มาศกเนี่ยเขาก็นับรวมว่าถ้าไปเอาของหลายๆที่มารวมกันแล้วมันมีมูลค่าตั้งแต่5 มาศกเนี่ยก็นับว่าผิดปาราชิกเหมือนกันค่ะ
พูดง่ายๆคือก็ไม่ต้องไปตีความอะไรมากหรอกก็เหมือนเดิมค่ะศาสนาพุทธอยู่ที่เจตนาถ้ามีเจตนาจะไปเอาของชาวบ้านมาแม้แต่เล็กแต่น้อยไม่ว่าจะด้วยวิธีใดๆก็ตามก็ถือว่าปาราชิกหลุดจากความเป็นภิกษุโดยที่ไม่ต้องสึกเลยนะคะส่วนข้อปาราชิกข้อที่3นี่ก็คือการฆ่าคนค่ะซึ่งการฆ่าคนในที่นี้ครอบคลุมทุกอย่างเกี่ยวกับการฆ่าคนเลยนะคือไม่ว่าจะฆ่าแบบฆ่าตุยตรงๆเลยหรือว่ามีการวางกับดักวางระเบิดทำอะไรก็ตามเพื่อมุ่งหมายจะให้คนนี้ตายไปจนกระทั่งถึงพรรณนาข้อดีของความตายและให้เขาไปแบบไปตุยเองอันนี้ก็นับว่าฆ่าคนเหมือนกันนะรวมถึงสำหรับศาสนาพุทธเนี่ยนะคะคนหมายถึงตัวเองด้วยการจัดการชึบตัวเองไม่ว่าด้วยวิธีไหนเนี่ยนะคะก็ถือว่าผิดปาราชิกเหมือนกันเพราะถือเป็นการฆ่าคนเหมือนกันอย่างไรก็ตามค่ะข้อนี้ต้องมีหมายเหตุเอาไว้นะบอกว่าการฆ่าเนี่ยหมายถึงฆ่าคนเท่านั้นนะคะการฆ่าอมนุษย์ทั้งหลายคือสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ทั้งหลายที่เป็นสิ่งเหนือจินตนาการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเปรตเป็นยักษ์เป็นสัตว์ที่มีอิทธิฤทธิ์ต่างๆเนี่ยอันนี้ถือว่าผิดอาบัติอีกข้อหนึ่งที่เบาลงมาและเบาไปกว่านั้นก็คือฆ่าสัตว์ทั้งหลายนะก็จะถือว่าผิดเบาลงไปอีกนะคะส่วนข้อที่4เนี่ยนะคะไม่รู้เฉพาะแต่กล่าวอุตริมนุษยธรรมอันนี้หลายคนฟังแล้วจะยังงงว่าอะอะไรนะแปลว่าอะไรข้อนี้แปลแบบเข้าใจง่ายๆคือรู้แหละว่าฉันไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์อะไรฉันยังไม่ได้บรรลุอะไรทั้งสิ้นแต่ดันไปอวดชาวบ้านบอกว่าฉันสามารถนู่นนี่นั่นได้นะฉันบรรลุธรรมแล้วฉันเหาะเหินเดินอากาศได้นู่นนี่อันเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าใครทำก็ถือว่าปาราชิกพ้นจากความเป็นภิกษุเหมือนกันค่ะส่วนถ้าในกรณีเข้าใจไปเองดูที่ intention เหมือนเดิมเข้าใจไปเองว่าฉันบรรลุแล้วและฉันทำได้แต่จริงๆยังไม่ได้บรรลุและไม่ได้ทำได้อันเนี้ยก็ผิดเหมือนกันแต่ไม่ได้ผิดถึงขั้นปาราชิกอาจจะผิดน้อยลงมากว่านั้นนะคะอันนี้ก็คือปาราชิกทั้ง4ข้อเอาว่าสำหรับปาราชิกเนี่ยถ้าสรุปง่ายๆก็คือใครที่ผิดปาราชิกไปแล้วพระพุทธเจ้ามองว่าไม่สามารถกลับมาเป็นพระได้อีกแล้วคือหลุดจากความเป็นพระเป็นฆราวาสปุ๊บห้ามกลับมาบวชซ้ำอีกรอบนะคะและพวกนี้เวลาที่หลุดจากความเป็นพระถ้าหลุดด้วยการปาราชิกนะเราจะไม่เรียกเขาว่าทิศนะคะปกติเวลาที่ใครศึกออกมาเราจะเรียกเขาว่าทิศใช่ไหมทิศแปลว่าบัณฑิตแปลว่าผู้แบบสำเร็จแล้วซึ่งการศึกษาแปลว่าเหมือนแบบว่าได้บวชเรียนสำเร็จแล้วเขาก็เลยเรียกว่าเป็นบัณฑิตเป็นทิศแต่สำหรับใครที่หลุดจากความเป็นพระด้วยการปาราชิกเขาจะเรียกว่าสมีค่ะทีนี้ในทางธรรมคนที่ผิดปาราชิก4ข้อนี้ก็ถือว่าผิดถือว่าหลุดจากการเป็นพระแน่นอนนะคะแล้วสำหรับกฎหมายไทยก็มีบัญญัติเรื่องปาราชิกเอาไว้ด้วยอีกข้อหนึ่งนะคะเป็นพรบคณะสงฆ์ฉบับที่2ปีพุทธศักราชที่2535มาตรา44ย้ำไว้อีกชั้นหนึ่งจากพระธรรมวินัยอีกค่ะบอกว่าพระรูปไหนก็ตามนะที่ปาราชิกไปแล้วหลุดจากการเป็นภิกษุแล้วเนี่ยแล้วพยายามจะกลับมาบวชใหม่โดยการโกหกว่าเฮ้ยฉันไม่เคยปาราชิกเพราะว่าการปาราชิกบางอันไม่ผิดกฎหมายใช่ป่ะดังนั้นมันอาจจะไม่ได้มีเรคคอร์ดแต่ถ้าสมมติไปโกหกพระอุปัชฌาย์บอกว่าไม่เคยปาราชิกแค่ศึกออกมาแล้วขอบวชใหม่เกิดจับได้ขึ้นมาเนี่ยนะคะโกหกว่าตัวเองไม่ได้ปาราชิกแล้วกลับไปบวชใหม่เนี่ยมีโทษจำคุก1 ปีนะคะส่วนเวลาที่เราเห็นในข่าวว่าตำรวจให้พระที่ปาราชิกไปแล้วมากล่าวคำลาสิกขามาแบบศึกมานู่นนี่นั่นเนี่ยอันนี้ก็คือเหมือนทำเป็นพิธีเฉยๆเพราะจริงๆถามว่าจำเป็นต้องศึกไหมไม่จำเป็นแล้วนะคะถ้าสมมติปาราชิกไปแล้วถอดผ้าเหลืองแล้วเดินออกไปได้เลยคือต่อให้อยู่ในผ้าเหลืองก็ไม่ได้นับว่าเป็นพระแล้วค่ะทั้งหมดนี้ที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้คือปาราชิกถือว่าเป็นอาบัติที่หนักที่สุดถือว่าเป็นความผิดที่ไม่สามารถแก้ได้อะไรได้ทั้งสิ้นนะคะก็จะมี4ข้อตามที่เล่าไปหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นอาบัติที่เป็นความผิดที่สามารถแก้ได้แล้วแต่ความหนักนี่ก็ไม่เท่ากันเริ่มจากอาบัติที่2ต่อนะคะก็คือสังฆาทิเศษสังฆาทิเศษเนี่ยเป็นอาบัติหนักเหมือนกันอยู่รวมกับปาราชิกเป็นคุรุกาบัติทั้งคู่นะเป็นอาบัติหนักทั้งคู่แต่กรณีปาราชิกแก้ไม่ได้สังฆาทิเศษแก้ได้ค่ะแต่วิธีแก้นี่อาจจะยากหน่อยต้องใช้วิธีแบบเยอะแยะมากมายเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจจริงๆรู้สึกผิดแล้วโอเคแล้วอยากเป็นพระต่อจริงๆนะคะซึ่งสิกขาบทที่ผิดสังฆาทิเศษเนี่ยก็จะมีทั้งหมด13ข้อด้วยกันนะคะเราไปแบบเร็วๆข้อที่1คือทำให้น้องจู้จี้ซึ่งเป็นน้องลูกออสสีขาวนี่นะคะออกมาว่ายนอกร่างกายโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความฝันเป็นเรื่องยกเว้นอีกอย่างนึงแต่ว่าถ้าจงใจทำให้มันออกมาเนี่ยด้วยวิธีไหนก็ตามผิดสังฆาทิเศษข้อ2ถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนหรือตรงไหนก็ตามข้อที่3พูดจาเกี้ยวผู้หญิงในเชิงชู้สาวข้อที่4ล่อลวงให้ผู้หญิงบำเรอบำบัดความใคร่ของตัวเองข้อที่5ทำตัวเป็นพ่อสื่อคือการไปบอกว่าเฮ้ยคนนี้กับคนนี้ควรจะเป็นสามีควรจะเป็นภรรยากันหรือควรจะเป็นชู้กันผิดสังฆาทิเศษนะคะข้อที่6ขอให้คนสร้างกุฏิใหญ่โตเกินความจำเป็นข้อที่7สร้างวิหารใหญ่โดยพระสงฆ์ยังไม่ได้กำหนดที่ไปรุกรานคนอื่นข้อที่8กล่าวหาภิกษุอื่นปาราชิกโดยไม่มีมูลไปบอกคนอื่นปาราชิกโดยที่ไม่มีหลักฐานนี่ก็ผิดนะข้อที่9แกล้งสมมุติแล้วใส่ความภิกษุอื่นว่าปาราชิกโดยไม่มีมูลข้อที่10ยุให้พระสงฆ์แตกกันข้อที่11เป็นพวกของผู้ที่ทำให้พระสงฆ์แตกกันข้อที่12เป็นผู้ว่านอนสอนยากคือโดนเตือน3ครั้งถือว่าว่านอนสอนยากละก็สังฆาทิเศษเหมือนกันและข้อสุดท้ายนะคะก็คือพูดจาประจบคฤหัสถ์หรือว่าคนที่ไม่ได้บวชเนี่ยเพื่อให้เขาชอบตัวเองเป็นการส่วนตัวนะคะ
ทั้งหมดนี้ถือว่าผิดสังฆาทิเศษวิธีแก้เนี่ยจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเต็มเลยนะขึ้นอยู่กับว่ามีความตั้งใจจะผิดขนาดไหนอะไรยังไงคือมันมีแบบรายละเอียดปลีกย่อยยิบดังนั้นวิวไม่ลงรายละเอียดแต่วิวขอเล่าคร่าวๆแล้วกันว่าวิธีแก้จะแบ่งออกเป็น3ขั้นตอนนะคะข้อ1ก็คือต้องไปหาพระภิกษุมาซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าใช้4รูปเพื่อมาขอบอกว่าเอาละเนี่ยทำผิดไปแล้วจะมาแก้นะขอเข้าช่วงสำนึกผิดนะซึ่งไอช่วงสำนึกผิดเนี่ยก็จะต้องไปอยู่แบบเหมือนอยู่กรรมอะแบบอาจจะต้องบำเพ็ญสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนู้นคือเหมือนโดนกักบริเวณชั่วคราวเป็นการลงโทษว่าอย่างนั้นเถอะซึ่งเขาก็จะมีวิธีคำนวณด้วยนะว่าจะต้องอยู่กี่วันอะไรยังไงเช่นทำผิดไปแล้วปกปิด1วันโดนน้อยหน่อยถ้าทำผิดไปแล้วปกปิด3ปีอันนี้โดนหนักเลยอาจจะต้องแบบอยู่ไป3ปีอย่างนี้นะคะใดๆก็ตามพอพ้นช่วงกักบริเวณตัวเองเนี่ยก็จะต้องไปหาพระภิกษุมาอีกหลายๆรูปเพื่อมาสวดให้ประมาณว่าเอาละพ้นจากความผิดแล้วซึ่งส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าใช้20รูปด้วยกันพูดง่ายๆก็คือจะแอบงุบงิบว่าฉันไม่ผิดไม่ได้ต้องประกาศใหญ่โตเลยว่าฉันผิดและฉันได้ยอมรับแล้วทุกคนจงมารับรู้ร่วมกันว่าฉันได้ชดใช้สิ่งที่ฉันผิดไปแล้วด้วยวิธี1 2 3 4ประมาณนี้อันนี้คือคอนเซ็ปต์แต่วิวอาจจะไม่ได้พูดเป๊ะเพราะมันมีหลักเกณฑ์อะไรยิบย่อยของมันเอาว่าถ้าสมมติว่าใครมีความรู้เรื่องนี้คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะเผื่อว่าใครอยากรู้ก็จะได้ไปตามอ่านเอานะหรือว่าถ้าใครอยากอ่านก็จริงๆวิวมีอ้างอิงอยู่ใต้คลิปวิวเหมือนกันสามารถไปอ่านตรงนั้นเพิ่มได้นะคะส่วนหลังจากนี้ที่เราจะพูดถึงเนี่ยนะคะก็จะเป็นละหุอาบัติหรือว่าอาบัติสถานเบาซึ่งสามารถแก้ได้นะคะวิธีแก้ก็จะง่ายกว่าสังฆาทิเศษเมื่อกี้ที่เราพูดถึงไปเนาะอันนั้นต้องเป็นแบบที่ประชุมสงฆ์จริงจังอันนี้คือหาพระภิกษุอีกรูปนึงแล้วก็มาปลงอาบัติกันคือเหมือนแบบยอมรับผิดสารภาพผิดว่าพลาดไปแล้วนะคะแต่คนที่จะปลงอาบัติให้กันได้เนี่ยไม่ใช่ว่าทำผิดแบบเดียวกันนะแบบสมมติพระ2รูปฟังเพลงเพลินๆด้วยกันแล้วเสร็จปุ๊บก็เลิกฟังเพลงแล้วมาปลงอาบัติกันเองนี้ไม่ได้นะต้องไปหาพระอีกรูปนึงที่ไม่ได้ทำผิดด้วยเนี่ยมาปลงอาบัติให้นะคะก็จะมีการสวดภาษาบาลีกันอะไรกันประมาณว่ารู้แล้วว่าทำผิดก็จะไม่ทำอีกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะซึ่งอาบัติสถานเบาเนี่ยวิวจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวครบสิกขาบท227ข้อคลิปนี้จะยาวถึงชาติหน้านะดังนั้นเอาแบบคร่าวๆอาบัติสถานเบาที่หนักที่สุดเลเวลแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่าทุนลัดใจเป็นอาบัติเลเวลที่รองลงมาจากสังฆาทิเศษซึ่งคำนี้ถ้าแปลตรงตัวเลยก็คือล่วงละเมิดที่หยาบพูดง่ายๆคือเกิดจากการกระทำที่ไม่เหมาะสมหรือว่าความคิดที่ไม่เหมาะสมอารมณ์ประมาณว่ากำลังจะเป็นอาบัติหนักละแต่ว่าไม่ได้สำเร็จเช่นคิดไว้แล้วว่าอยากลักทรัพย์จังเลยแต่ยังไม่ได้ทำก็จะยังไม่ถึงขั้นไปแบบไปปาราชิกหรือไปอะไรแต่ว่าก็จะผิดข้อนี้แทนนะคะไปที่อาบัติถัดไปที่เลเวลผิดน้อยลงมาหน่อยนึงจะเป็นอาบัติที่เขาเรียกว่าปาจิตตีข้อนี้หลายคนจะได้ยินครั้งแรกจากรายการโหนกระแสนะที่คุณแพรรี่พูดถึงนะคะปาจิตตีเนี่ยถ้าพูดตรงตามศัพท์เลยเนี่ยจะหมายถึงผู้ที่ทำให้กุศลกรรมหรือว่าความดีเนี่ยตกไปแบ่งเป็น2อย่างย่อยนะคะก็คือนิสักคียปาจิตตีกับสุทธิกะปาจิตตีซึ่งเวลาที่เราพูดถึงปาจิตตีเฉยๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะหมายถึงอย่างหลังส่วนนิสักคียปาจิตตีเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเรียกเต็มๆข้อนิสักคียปาจิตตีเนี่ยคือผิดในกรณีที่มีของที่ไม่ควรมีเอาไว้กับตัวแล้วถ้าสมมติผิดไปแล้วนอกจากปลงอาบัติแล้วก็ต้องสละสิ่งนั้นออกไปด้วยนะคะก็มีกำหนดอยู่ทั้งหมด30สิกขาบทส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องแบบของเกินจำเป็นแหละเช่นพระภิกษุมีจีวรมากเกินจำเป็นมีเกินที่กำหนดเอาไว้เนี่ยแล้วก็อยู่กับตัวเกิน10วันก็ต้องเอาจีวรนั้นสละไปให้กับภิกษุอื่นแล้วก็ต้องไปปลงอาบัติด้วยนะคะส่วนปาจิตตีเฉยๆหรือว่าสุทธิกะปาจิตตีเนี่ยมีทั้งหมด92สิกขาบทอันเนี้ยไม่ต้องสละอะไรส่วนใหญ่ก็แค่ไปปลงอาบัติก็จบเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการมีของไว้กับตัวค่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบข้อห้ามง่ายๆที่อาจจะพลาดได้เช่นห้ามตัดต้นไม้ห้ามพูดปดห้ามฆ่าสัตว์ห้ามมั่วพระธรรมวินัยห้ามเก็บของมีค่าห้ามฉันอาหารยามค่ำคืนอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือปลงอาบัติก็จบไปเพราะไม่รู้จะคืนยังไงนะคะ2ข้อนี้ก็จะอยู่ในเลเวลปาจิตตีเนาะถัดไปนะคะที่เลเวลผิดน้อยลงมาอีกเขาจะเรียกว่าปาติเทสนิยะอันนี้ถ้าแปลศัพท์ตรงๆเลยเนี่ยก็จะแปลว่าที่พึงแสดงคืนหรือว่าที่ต้องแสดงคืนนะคะก็จะเป็นความผิดที่ต้องรับสารภาพออกมาแบบเฉพาะเลยความผิดข้อนี้มีทั้งหมด4สิกขาบทด้วยกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรับของกินที่ไม่เหมาะสมล้วนๆเลยนะก็จะมีตั้งแต่ห้ามรับของฉันจากมือภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติตรงๆก็เพื่อป้องกันคำนินทาห้ามปล่อยให้นางภิกษุณีชี้นิ้วสั่งการในขณะที่ชาวบ้านกำลังถวายอาหารให้กับพระสงฆ์ห้ามเข้าไปรับอาหารโดยที่ไม่ได้รับนิมนต์ห้ามรับอาหารในที่ที่เสี่ยงภัยกับทั้ง2ฝ่ายอย่างเงี้ยคือก็ง่ายๆสิขาบทแต่ละข้อเกิดมาเพราะว่ามีเหตุทั้งนั้นแหละคือในสมัยพุทธกาลต้องมีใครอะไรสักอย่างนึงไปทำอะไรมาพระพุทธเจ้าถึงห้ามนะคะก็เหมือนกับข้อแรกๆที่วิวเล่าไปแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไปดังนั้นข้ามไปเร็วๆแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสวิวเล่าให้ฟังเพราะว่ามันมีเหตุอยู่ที่ทำให้สิกขาบทจำนวนมากเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะคะถึงทำให้พระต้องนับถือศีลทั้งหมด227ข้อเนาะติดอันนี้ไว้ก่อนถัดไปที่อาบัติเลเวลถัดไปนะคะที่น่าจะเบาเกือบจะสุดแล้วก็คือทุก
กฎนะคะซึ่งทุกกฎนี่ไม่ได้หมายถึงว่าทุกกฎ of all หรือกฎอย่างนี้ไม่ใช่นะทุกกฎภาษาบาลีแปลว่าการทำไม่ดีหมายถึงการกระทำที่แบบผิดพลาดอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆและเช่นนุ่งห่มไม่เรียบร้อยฉันอาหารเสียงดังใช้บาตรใช้จีวรไม่ตรงกับที่พระธรรมวินัยกำหนดและทุกกฎเนี่ยก็มักจะมากับทุพภาษิตอันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งทุพภาษิตคือคำพูดไม่ดีเมื่อกี้การกระทำไม่เรียบร้อยอันนี้ก็คือคำพูดไม่เรียบร้อยนะคะเช่นพูดหยาบเล็กน้อยพูดจาล้อเลียนก็คือเรื่องเกี่ยวกับการพูดอะไรที่ผิดเล็กน้อยไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าผิดเล็กน้อยเหมือนกันแต่ต้องปรงอาบัตินะไม่ใช่แบบว่าปล่อยเบลอได้2ข้อในทั้งการกระทำและการพูดเนี่ยนะคะก็จะถือว่าเป็นอาบัติเลเวลเบาสุดค่ะถ้าเปรียบเป็นทางโลกเขาก็บอกว่าอาจจะเปรียบได้กับการผิดมารยาททางสังคมอย่างเงี้ยคือไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นแค่ผิดมารยาทดูไม่ดีทั้งหมดเนี่ยก็คือระหุอาบัตินะคะแต่มันก็จะมีอีกอันนึงที่อยู่นอกเหนือจากทั้งหมดนี้เลยเรียกว่าอนิยตะคือมันจะเป็นเรื่องงงๆนิดนึงแปลว่าไม่แน่นอนอนิยตะเนี่ยไม่ใช่ความผิดแต่เป็นเหมือนการวินิจฉัยมากกว่าว่าไอสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันจะไปเข้าข้อไหนกันแน่นะเขามักจะใช้คำนี้กับเคสที่แบบมันกึ่งว่าแบบมันจะเข้าข้อนี้หรือมันจะเข้าข้อนั้นกันแน่นะตามแต่ว่าไอความผิดนั้นน่ะมันผิดเลเวลไหนนะคะก็มักจะมีอยู่2บทด้วยกันค่ะบทแรกคืออยู่ในที่รับตากับสตรี2:2และอีกข้อนึงก็คืออยู่ในที่รับหูกับสตรี2:2คือการที่พระอยู่กับผู้หญิง2:2เนี่ยมันผิดได้หลายเลเวลมากตั้งแต่เลเวลแรงสุดจนถึงเลเวลเบาๆเลยไงสมมติว่ามีคนมาเจอว่าอุ๊ยพระอยู่กับผู้หญิงปึ้งก็ต้องมีการไต่สวนกันว่าเรื่องราวเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วจะผิดข้อไหนนะคะเช่นอยู่กับผู้หญิง2:2เนี่ยได้ฟิชเชอร์ลิงกันหรือเปล่าถ้าฟิชเชอร์ลิงอันนี้คือปาราชิกแต่ถ้าไม่ได้ถึงขั้นฟิชเชอร์ลิงแค่แตะต้องตัวด้วยความรู้สึกมีความกำหนัดอันนี้เข้าสังฆาทิเศษอย่างไรก็ตามถ้าสมมติว่าอยู่ด้วยกัน2:2แต่ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ยังผิดอยู่ดีแต่ผิดเบาลงมาเหลือแค่ปาจิตตีจะเห็นว่าถ้าไปข้อแรกอันนี้คือหลุดจากความเป็นพระถ้าไปข้อ2อันนี้ต้องแบบว่าแก้จริงจังในที่ประชุมสงฆ์และข้อที่3แค่ปรงอาบัติก็จบแล้วนะคะนี่แหละมันก็เป็นความผิดที่มันผิดได้หลายเลเวลเพราะว่าอยู่2คนไงไม่มีใครรู้ว่าจะผิดเลเวลไหนนะคะเขาก็จะเรียกว่าอนิยตะนี่แหละค่ะทั้งหมดนี้ที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้เนี่ยคือความผิดของพระสงฆ์ตามพระธรรมวินัยตามสิกขาบทต่างๆที่พระต้องถือนะคะแต่ถามว่าแล้วเรื่องกฎหมายบ้านเมืองล่ะมันมีกฎหมายอะไรที่ใช้ควบคุมพระหรือเปล่าก็มีพรบสงฆ์มีอะไรอยู่เอาว่าส่วนใหญ่ต้องไปดูตรงนั้นละเอียดส่วนใหญ่พอพระทำอะไรสักอย่างผิดขึ้นมาเนี่ยในทางธรรมก็ต้องไปจัดการในทางธรรมไปเนาะว่าถึงเลเวลหลุดจากความเป็นพระสงฆ์หรือเปล่าหรือยังเป็นพระอยู่แต่ว่าต้องไปปรงอาบัติต้องไปนู่นต้องไปนี่แต่ในทางบ้านเมืองเนี่ยนะคะถ้าไม่ได้ผิดอะไรกฎหมายบ้านเมืองเลยเนี่ยก็อย่างที่วิวบอกไปตอนปาราชิกว่าบางข้อก็ไม่มีอะไรก็แค่กลับมาเป็นคนธรรมดาเฉยๆแต่ถ้าสมมติว่าการกระทำเนี่ยผิดกฎหมายด้วยหรือเข้าข่ายว่าอาจจะผิดกฎหมายคือถ้าพระรูปหนึ่งเนี่ยถึงขั้นถูกจับกุมแล้วถูกสอบสวนเนี่ยอันนี้เป็นประเด็นละเพราะว่าในไทยเราเป็นเมืองค่อนข้างจะพุทธนะเราก็ไม่ได้อยากเห็นภาพพระติดคุกแบบอยู่หลังลูกกรงอะไรเงี้ยมันก็ดูไม่ดีสักเท่าไหร่ดังนั้นมันก็จะมีเคสแล้วว่าถ้าถึงขั้นถูกจับกุมปุ๊บถ้าสมมติว่าเจ้าพนักงานปล่อยตัวชั่วคราวอันนี้โอเคเพราะว่าไม่ได้ติดคุกก็อาจจะยังเป็นพระต่อไปได้อีกแป๊บนึงจนกว่าจะเคลียร์ข้อสงสัยว่าสรุปผิดหรือไม่ผิดถ้าสมมติว่าอาจต้องควบคุมตัวละก็ยังมีช้อยส์อยู่ว่าเจ้าอาวาสวัดนั้นๆเนี่ยรับควบคุมตัวให้แทนไหมก็คือไปคุมตัวที่วัดอันนี้ก็อาจจะยังเป็นพระได้อยู่แต่ถ้าสมมติว่าเจ้าอาวาสไม่ได้รับมอบตัวไว้ควบคุมตัวเนี่ยหรือว่าพระรูปนั้นไม่ได้สังกัดวัดอะไรเลยเนี่ยก็คือแปลว่าพระรูปนั้นเนี่ยไม่รู้จะไปถูกกักตัวอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวด้วยต้องเข้าคุกแน่ๆเจ้าพนักงานก็มีสิทธิ์จับพระเนี่ยศึกนะคะก่อนที่จะเอาไปเข้ากระบวนการควบคุมตัวหรือว่าดำเนินคดีต่อไปค่ะคือเอาว่าถ้าอยู่ในชั้นในขั้นตอนของการพิจารณาคดีเนี่ยพนักงานสืบสวนสอบสวนมีอำนาจในการจับศึกทุกขั้นตอนนะคะเพื่อที่ว่าจะได้เอาตัวไปดำเนินการตามกฎหมายบ้านเมืองในฐานะประชาชนคนหนึ่งนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะทำให้หลายๆคนเข้าใจข่าวที่ได้เห็นมากขึ้นว่าเวลาที่เขาออกมาเถียงกันว่าอันนี้ผิดข้อนี้ผิดข้อนั้นอันนี้ผิดเลเวลนี้มันคือเลเวลไหนแล้วมันร้ายแรงแค่ไหนในทางธรรมนะคะส่วนในทางโลกก็เป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของอะไรไปเพราะว่าต่อให้เป็นพระต่อให้บวชแล้วก็ยังถือว่าเป็นประชาชนท่านหนึ่งซึ่งก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมืองนั่นเองค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ